YouTube ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้ม6ล้อนะครับดัมซิ่งสุรินทร์ชาแนลครับวันนี้ก่อนที่พายุจะเข้ามาอีกรอบนะครับหลังจากที่โดนพายุฝนกระหน่ำลงไปประมาณ2 วันที่แล้วครับอันนี้ก็เป็นวันที่3ของเรานะครับเราก็ทำการกลับมาอีกรอบนะครับสำหรับดินเหนียวลื่นๆนะครับแล้วก็ด้านบนก็อยู่กับเบาตามอีกเช่นเคยครับบอกว่าเปิดออกเลยคือเก่ามองเองๆบ่ต้องออกเด้อนี่บ่เบาตามมาดูด้านหน้าพื้นผิวจราจรนะครับสภาพพื้นผิวถนนนะครับบ่อดินของเราเป็นไงเบาใหญ่ก็แต่ถ้าเกียร์ทางนี้ก็น่าจะขึ้นข้องวันไปแล้วนะครับขึ้นคิดว่าจะวิ่งได้ไหมครับสำหรับท่านผู้ชมอ้อมไปทางผีคือว่าเนี่ยอ้อมมันนี่เป็นล่องไว้เป็นล่องน้ำมันต้องไถนี่รอบแรกเขาไถไม่เราไถอีกแล้วก็ต้องมาไถนี่ครับมันคันมันสูงได้ยังสี่นี่ไม่มีปัญหาเลยให้มันสูงเนี่ยเอาดินมาใส่เนี่ยแล้วมันเป็นหลังเตาไว้ดำเลี้ยงออกมานี่เนี่ยถ้าดินไม่เอาไปเทมันเป็นไหนเอาไปเทมันแรงไหนสภาพบ่อดินน้ำทำการไล่น้ำออกนะครับเนี่ยคิดเหมือนกันเลยเพื่อที่จะเอาน้ำลงนะครับ
สียใหญ่ไฟกระพริบบอกว่าแดดออกแล้วได้ให้นี่ก็ให้หนังจำด้วยว่ะเปิดหัวด้วยเดก้าสีเหลืองมาแล้วครับโอ้ไปแล้วไปโรงงานในรถไถถอยไป